สวัสดีครับตอนนี้พวกเราสองคนก็อยู่ที่คือมอสทาเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาหลายๆคนเลือกที่จะมาเที่ยวที่นี่แบบ one day trip แต่ว่าพวกเราเนี่ยตัดสินใจที่จะนอนพักค้างที่นี่คืนหนึ่งเพราะว่าเราตัดสินใจไม่อยากไปเช้าเย็นกลับอยากจะเที่ยวให้เต็มที่ซึ่งย่านที่เราอยู่เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ไกลมาพอสมควรจากตัวเมืองเก่าแล้วมันก็ให้บรรยากาศกลิ่นอายสไตล์คล้ายยุโรปตะวันออกเนี่ยครับอย่างโรงแรมเก่าเรโทรแล้วก็ตกแต่งสไตล์แพทเทิร์นเดียวกันให้กลิ่นอายโซเวียตเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเก็บของกันก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปสำรวจเมืองเก่าดีกว่าก็เนี่ยแหละครับบรรยากาศเมืองเก่าของมอสทาคือให้กลิ่นอายสไตล์ออตโตมันเติร์กจ๋าเลยดูเลยครับผ้าพรมถนนต่างๆไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเหมือนเดินอยู่ในตุรกีเลยเองมีธนาคารซิรัสด้วยธนาคารที่ตุรกีข้าเห็นธงตุรกีนั่นแหละครับอย่างที่บอกอิทธิพลของออตโตมันเติร์กมันส่งอิทธิพลมาจนถึงดีไซน์บ้านเมืองถนนสะพานมัสยิดอาหารการกินวัฒนธรรมการกินทุกอย่างน่ารักจนถึงปัจจุบันใช่แล้วตอนนี้เราก็เดินถึงสะพานเก่าของเมืองมอสตาเรียบร้อยหัวนักท่องเที่ยวกำลังเยอะเชียวสะพานนี้ถูกสร้างโดยสถาปนิกชาวเติร์กที่ชื่อว่าเฮริตินเขาเป็นลูกศิษย์ของมิมาซีนานผู้สร้างมัสยิดสุเลมานีเย่ที่ซันบัวคือจริงๆมันจะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งบนสะพานนี้คือคนกำลังจะเฮ้ยนั่นไงเองเขากำลังจะโดดปะนั่นแหละดูดิเนี่ยครับที่บอกถือเป็นกิจกรรมแล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งเขาจะรอคนมากรูกันให้ได้เงินสักประมาณ 40-50 ยูโรเหมือนลงขันอะแล้วเดี๋ยวเขาจะกระโดดตีดมาโนมันนี่โนฟันนี่สักอย่างเขาปีนถึงขนาดเป็นชมรมเป็นสมาคมโดดน้ำเลยด้วยซ้ำแม้ว่าเขาจะเอาเหล็กมากั้นไม่ให้กระโดดน้ำคือไม่แน่ใจว่าเหล็กที่เขามากั้นเนี่ยเอามาคงสภาพของสะพานด้วยหรือเปล่าหรือว่าเอามากั้นไม่ให้คนกระโดดน้ำแต่ก็ไม่มีอะไรเอาเขาลงมาครับสมาคมนี้ thank you how much would it be หรือจะจ่ายเป็นคูน่า จัดเป็นคูน่าดีกว่า โอเคเอาอะไรจะเป็นคูน่า อันเนี้ยเขาหยิบตังค์ฝั่งเขาอู้ระวังไอติมจะหกแล้ว Here you go thank you ได้ไหมจ๊ะ 7 lucru sau cu ร้อยทริปนี้อิ่มหนำไอติมกินให้ครบรสแต่ข้าชอบโคนนี้มากเลยประดับถั่วยอดไปต่อยังมีที่ต้องไปเยอะเนี่ยครับบรรยากาศสไตล์คล้ายๆตุรกีทุกอย่างเลยแต่เราอยู่ในบอสเนียนะแล้วเองจะสังเกตว่าบรรยากาศมันจะต่างกับย่านที่เราพักอยู่อาศัยชัดเจนมากตรงนั้นนี่คือบอกว่าอยู่แถวอุเครนโรมาเนียอะไรก็ได้แถวนั้นเลยแต่เดี๋ยวมาดูวิวของแม่น้ำเนเรตวาก่อนดีกว่าวิวตรงนี้น่าสวยมีร้านอาหารและแม่น้ำสายสีเขียวจริงๆก็ไม่ได้ลึกมากหรอกครับน่าจะประมาณ 4-5 เมตรได้กำลังดีกับการโดดลงมามีเป็ดด้วยมีของแปลกมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปนั่นเขาปล่อยอะไรลงมาก็ไม่รู้เป็นควันอันนั้นจะเป็นสะพานใหม่เขาว่าเป็นจุดชมวิวของสะพานเก่าที่ดีฟรีด้วยแล้วก็สวยเดี๋ยวเรายืนอยู่นี้สักพักหนึ่งดูว่าเขาจะกระโดดไหมถ้าไม่กระโดดเดี๋ยวก็เดินไปชมวิวตรงนั้นดีกว่าแต่เขาเป็นชายหาดได้ไหมชายหาดริมแม่น้ำอุ้ยนี่มือโต๊ะสภาพคนทำโทรศัพท์ตกน้ำนู่นตกอยู่ไปนู่นเป็นไงบ้างหนาวสรุปกระโดดลงถ้าสื่อคนที่กระโดดลงมามากเลยเพราะน้ำมันหนาวมากเลยเต็งกระโดดลงก่อนพี่เขากระโดดอีกนะนู่นย้อนไป5 ทีตะกี้เห็นไปค่าคิดว่าโทรศัพท์จะตกไปเดี๋ยวไปสะพานตรงนั้นต่อดีกว่าสะพานใหม่อยู่ตรงนู้นแล้วถ้าผมเดาไม่ผิดเลี้ยวซ้ายนี่ก็เป็นสะพานใหม่ชื่อว่าสะพานลูชกี้มอสเนี่ยครับพอหลุดออกมาก็เริ่มไม่คล้ายออตโตมันเติร์กพูดอีกแล้ววันนี้พูดสไตล์ออตโตมันเติร์กบ่อยมากเลยคือไอสะพานเก่าตอนนั้นนะครับถึงมันจะดูแข็งแกร่งแข็งแรงแค่ไหนรอดมาทุกยุคทุกสมัยแต่มันก็มาพังในช่วงปี 93 ตอนที่เกิดสงครามกลางเมืองของบอสเนียก็ถูกทหารบอมระเบิดทิ้งไปคือสงครามบอสเนียเนี่ยหรือว่าสงครามบอลข่านแต่คนจะรู้จักในชื่อนี้มากกว่าถือว่าเป็นสงครามที่มีความโหดร้ายทารุณพอสมควรก็ถือว่าตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2ไปต้นมามีสงครามนี่แหละที่เป็นครั้งแรกที่เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงหอคอยสันติภาพสูงมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันครับจ่ายค่าตั๋วเรียบร้อย3 ยูโร 6 มาร์ค 24 คูน่าเลือกจ่ายได้ตามอัธยาศัยตามสกุลเงินที่ทุกคนมีรีบมาแล้วไปทุกคนอันนี้คือมันหอคอยสันติภาพของเมืองมอสท่าเนี่ยจะสร้างอยู่บนหอระฆังของโบสถ์ด้วยซึ่งมันก็ดีครับเพราะว่าแต่ละขั้นที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยแต่ละชั้นที่เดินขึ้นมาเนี่ยมันบอกสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองมอสท่าเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นโรงยิมเนเซียมอันนี้ก็เป็นโรงแรมในเรดบาน่าจะเป็นอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำในเรดบาอันนี้น่าจะเป็นสมัยที่เกิดสงครามดูดินี่เลยสงครามบอสเนียสมัยนั้นมาถึงแล้วจ้าออกข้างนอกว่าเป็นวิวเปิดเขาปิดหน้าต่างหรือมันขึ้นไปได้อีกแต่เขาไม่น่าจะให้ขึ้นตรงนี้แล้วนะเนาะเขาไม่น่าจะให้ปีนขึ้นให้เห็นวิวตรงนี้ก็พอและนี่คือวิวของเมืองมอสท่าฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเนเรตวาเดี๋ยวนะแม่น้ำเนเรตวาอยู่ไหนวะนั่นไงแม่น้ำเนเรตวาแต่เหมือนจะไม่เห็นสะพานเก่าเห็นไหมไม่น่าเห็นนะเราอยู่ตรงไหนของเมืองยังไม่รู้เลยแต่เห็นอย่างหนึ่งไหมครับอันนั้นโรงยิมเนเซียมที่โชว์ให้ดูในป้ายแบนเนอร์ข้างล่างจะเป็นตึกสีเหลืองๆสไตล์พระราชวังอารัมบาของสเปนเพราะตรงนั้นนะครับมันเป็นจัตุรัสสเปนซึ่งเดี๋ยวเราเดินไปอีกทีหนึ่งแล้วตรงละแวกที่เราอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นเป็นอพาร์ตเมนต์ไหมครับนั่นแหละละแวกที่เราอยู่จะสไตล์ยุโรปตะวันออกจ๋าเลยโอ้ดูฝั่งนี้ดิเองคือมอสท่าครับถือเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ5ของบอสเนียเสร็จมาดูกล้องซึ่งก็พอจะเข้าใจได้ครับถูกรายล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็แม่น้ำสายสำคัญอย่างแม่น้ำเนเรตวากับสภาพพื้นดินเป็นที่เรียบร้อยโดยวิจัยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินไปจัตุรัสสเปนไปทางไหนวะเดี๋ยวดูจากทิศทางที่เรามองข้างบนเพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องเดินไปทางนั้นใช่ถูกต้องคือตรงจัตุรัสสเปนเนี่ยเจนชัดเจนเลยว่าซากปรักหักพังจากสมัยสงครามบอสเนียตอนปี 93 เนี่ยเหลืออยู่ชัดเจนโดยเฉพาะตรงเนี้ยครับถ้าเสิร์ชใน Google จะขึ้นว่า Abandoned Building แต่จริงๆข้างหน้าผมเนี่ยครับตึกนี้มันจะเป็น Sniper Building มันคืออาคารที่ทหารโครแอตนะครับใช้ส่องชาวบอสเนียเพื่อไล่กลับต้อนกลับไปฝั่งตะวันออกมีสังเกตเห็นอะไรไหมที่พื้นเนี่ยครับที่พื้นไม่มีรอยกระสุนอยู่เลยไม่ได้มีใครมาเจาะดูเล่นๆอะไรนะจะข้ามถนนกันดีกว่าไปดูอาคารระยะใกล้ชิดคือจริงๆตำรวจเขาไม่ให้เข้าไปหรอกครับเพราะว่าแรกๆเข้าไปได้หลังๆคือเขาปิดเรียบร้อยเพราะว่ามันก็มีขี้เมาขี้ยาต่างๆเข้าไปปิดเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและคนที่อยากเข้าไปเลยแต่ก็มีคนแอบเข้านะเพราะมันก็ปีนเข้าไปได้ง่ายๆมันน่าจะมีทางเข้าข้างหลังด้วยเดี๋ยวอ้อมไปดูดีกว่านั่นแหละนี่ก็เป็นรอยกระสุนเห็นปะเทียบเลยเนี่ยครับพอเดินมาข้างหลังเหมือนจะเดินเข้าก็เดินเข้าตรงนี้ได้ปีนหน่อยกระโดดหน่อยแต่ว่าเราแค่พามาชมก็พอครับค่ารถ 2.1 มาถ้าเป็นเมืองไทยก็ประมาณ40คนละเซลละ40ใช่เพราะว่า1 มาก็ประมาณ19 บาท20 บาทประมาณ ใช่ กำลังเต็มเงินสำหรับขากับจะได้ไม่ต้องเหลือเงินทอนเนี่ยครับเรากำลังจะไปมุ่งหน้าสู่เทคเคียเดวิชเฮาส์แล้วขากลับเราจะต้องขึ้นที่ไหนเหมือนอันนี้จะเป็นที่จอดรถถ้าใครที่มาเยี่ยมปรากายแต่เรามาโดยรถบัสก็เดินต่อไปไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่คูน่าคูน่ามันโครเอเชียกี่มาร์กสิแต่คิดว่าน่าจ่ายได้จะยูโรจะคูน่าจะมาร์กเพราะว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันจะขึ้นราคาให้เลยทั้ง3ราคา3สกุลเงินส่วนนั้นนะครับอารามปรากายที่รู้จักตรงเนี้ยมันดูเหมือนเป็นบ้านเรือนธรรมดาไม่ได้มีความสำคัญอะไรที่อยู่ริมน้ำสวยงามแต่จริงๆมันมีความสำคัญมากนะครับและความสำคัญของบ้านหลังนี้ครับก็คือมันเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของนักบวชศาสนาอิสลามนิกายซูฟีก็คือเหมือนเป็นนิกายหนึ่งของศาสนาอิสลามคล้ายๆนิกายซุนนีชีอะห์พวกนี้แต่ว่านิกายซูฟีจะค่อนข้างจะมัธยัสถ์อยู่อย่างเรียบง่ายซึ่ง
พิธีกรรมอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของศาสนาอิสลามการซูฟีก็คือที่ตุรกีอะจะเป็นการเต้นคล้าย rolling dance เพื่อเข้าถึงฌานประมาณนั้น และข้างหน้าของเราก็คือวิวของอารามปรากายจากอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำบูน่าเราว่าข้ามมาเพราะว่าตะกี้เนี่ยครับเราเดินไปจนถึงข้างหน้านู้นแล้วก็ชะงักเพราะว่าเจอตู้เก็บเงิน5 ยูโรเราลืมหาข้อมูลมาว่ามันมีค่าผ่านทาง5 ยูโรด้วยเพื่อเข้าไปชมข้างในเราก็เลยเสิร์ช Google Map อย่างรวดเร็วดูรีวิวแล้วทุกคนต่างบอกว่าไม่จำเป็นนะครับความสวยงามของอารามปรากายคือจากฝั่งเนี้ยที่เราอยู่ตรงนี้พอดีนั่นไงผมเห็นมีคนนั่งเรือกลับมานั่งเรือไปเป็นเรือยางเองเหรอเป็นเรือยางคนเทียบเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีลึกแค่ไหนแต่น่าสนใจว่ะสนใจนะเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันบอสทริป4 มาร์ค 2 ยูโรเขาทำไปแล้วเห็นเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีต่อไปก็เป็นคิวของเราแล้วน่าตื่นเต้นจังไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงแต่มันน่าจะสั้นแหละสั้นแค่ 10-15 นาทีคิวพวกเราแล้วเข้าลงมาก่อนก็ได้โอเค thank you โอเคนั่งตรงนี้นะตอนแรกนึกว่าจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าขับรถไปเดินที่เป็นเรือยางปกติเลยแล้วก็ใช้สายนี้จับเราเหรอกำลังเขาทำแล้วข้างในน่าจะมืดมองไม่เห็นจับเชือกหน่อยพี่จับเชือกหน่อยพี่เดี๋ยวหลงเขาใช้ผ้าเอาต่อเป็นอย่างนี้นี่เอง9 meters. แล้วมีthat's very deep 9 เมตรถามจริงดูจากรูปคือนึกว่าลึกไม่แค่ไม่กี่เมตรเอง One by one, like steps. เหมือนเขาบอกว่าในถ้ำเนี่ยเห็นว่ามันจะสั้นแค่นี้แต่ว่าตรงนี้ทุกปีจะมีคนมาดำน้ำตรงนี้มันลึก100 เมตรแล้วก็ดำลงไปจะไปโผล่ถ้ำหนึ่งที่ลึก100 เมตรเหมือนกันแต่ถ้าเป็นแค่ข้างหน้าตรงนั้นจะลึกแค่ประมาณ9 เมตรเหมือนเป็นการลึกแต่ระดับเนาะตัวนี้เป็นรังนกพิราบก็เหตุผลที่น้ำเป็นสีฟ้าเพราะมาจากทานครบYou can go 300 meters. Go in another cave again. ถ้าผมตกขึ้นไปไม่มีเสื้อชูชีพให้ผมหรอก ได้รับเกรดความรู้จากคุณพี่เยอะเหมือนกันแค่พายเรือเฉยๆใช่คือแม่น้ำบูน่าสายเนี่ยครับจะไหลไปรวมกับแม่น้ำเนเรตวาในเมืองโมซาแล้วก็ไหลรวมกันไปออกสู่ทะเลยิติกที่โครเอเชียนี่เราก็ไม่รู้นึกว่าเป็นแม่น้ำสายสั้นๆแค่ตรงนี้เฉยแต่เรากำลังออกมาแล้วถือว่าเป็น enjoy นะใช่ก็นั่นแหละครับถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการปลิดคลิปเหลือเกินได้ถ่ายรูปได้ลองทำแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับทางมันแคบหน่อยนะยืนถึงไหมต้องก้มหน่อยเหมือนเป็นที่ที่ไว้ให้ทหารหรือไม่ก็ใครสักคนนะเอาไปเฝ้าเมืองเพราะมันใช้ส่องข้าศึกได้เนี่ยดูดิไหนตรงนี้เป็นอะไรโอ้ยเองมันเป็นคาเฟ่น่าจะเป็นคาเฟ่เจ้าเดียวข้างบนนะมันมี2 เจ้าถ้าผมจำไม่ผิดคุยไม่จบสักทีเลี้ยวขวาข้างหน้าไปเนี่ยน่าจะเป็นจัตุรัสใจกลางเมืองของวังเดโอเคเชียนโอ้เป็นไงล่ะครับทหารโรมันยังยืนอยู่เลยเขายืนนานเลยอ่ะ